จินเนียนอย่าดื่มอีกเลยฉันรักคุณขนาดนี้แต่ในความเป็นจริงกลับไม่กล้าแสดงออกแม้เพียงเสี้ยวแต่ว่านี่คือการแสดงฉันทำได้ทำไมคนที่คุณรักถึงไม่ใช่ฉันรู้จินเนียนมีเพียงแค่ตอนนี้เท่านั้นที่ฉันกล้าพอจะเข้าใกล้คุณฟังฉันอธิบายก่อนเอ๊ะว้ายฉันชอบคุณถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ลงไปฉันสัญญาค่ะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกยกโทษให้ฉันได้ไหม コミコ